สวัสดีค่ะทาริสา from Japan นะคะวันนี้ค่ะเราอยากจะชวนทุกคนมาพูดถึงเรื่องที่หลายๆคนรีเควสเข้ามานานมากๆแล้วตั้งแต่ทำช่องแรกๆแล้วก็คือเรื่องของฮิกิโกโมรินั่นเองค่ะแต่ที่เราไม่ได้ทำสักทีทั้งที่อยากจะพูดเหมือนกันเนี่ยก็คือเพราะว่าเราไม่มั่นใจในสกิลการพูดของตัวเองว่ามันจะออกมาแบบมันจะสมูทไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบ YouTube มันมีอัลกอริทึมที่แบบว่าใช่ไหมคือพูดอะไรไม่ได้เลยอะไรเงี้ยแล้วก็ลำพังแค่อ่านแล้วก็แปลไปแปลมาในหัวของตัวเองอะ่ะมันก็ยากพออยู่แล้วต้องมาระวังว่าจะเป็นคำต้องห้ามของ YouTube ไหมอะไรเงี้ยก็เลยแบบดังนั้นก็กดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ช่องกำลังใจกันให้ด้วยนะคะแล้วก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะแต่ว่าอาจจะต้องระวังเรื่องของการใช้คำนิดนึงเพราะแบบบางทีมันอาจจะมีบางคำอะไรเงี้ยที่ YouTube แบบไม่โชว์คอมเมนต์อะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ใช่เรามาเริ่มกันที่ความหมายแล้วก็คุณทีเรียของฮิกิโกโมริกันก่อนค่ะว่ามันหมายความว่าอะไรแล้วอาการแบบไหนพฤติกรรมแบบไหนที่จะเข้าข่ายเป็นฮิกิโกโมริค่ะฮิกิโกโมริถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษบางคนก็จะเรียกว่า shut in syndrome นะคะหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่า social withdrawal แล้วก็ถ้าในภาษาไทยก็จะเรียกว่าประมาณโรคเก็บตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะฮิกิโกโมริเป็นอาการที่ถูกพูดถึงอย่างมากใช่ไหมคะในสังคมญี่ปุ่นถ้าใครพูดถึงหรือว่าศึกษาหรือว่าสนใจใน culture หรือว่าสังคมของญี่ปุ่นถามว่าอาการนี้จะเกิดขึ้นเฉพาะในญี่ปุ่นเท่านั้นไหมเราเชื่อมากๆเลยว่าไม่แล้วคำว่าฮิกิโกโมริอะค่ะมันไม่ได้เป็นคำที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในสมัยก่อนเนาะมันเริ่มมาเป็นที่สนใจแล้วก็เป็นที่พูดถึงอย่างมากผ่านสื่อแล้วก็ไปสู่ทั่วโลกเนี่ยก็ประมาณยุคแบบ2,000อะไรอย่างเงี้ยค่ะ2,000ต้นๆคือประมาณว่ามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งเนี่ยค่ะชาวญี่ปุ่นเขาไปออกรายการทีวีแล้วเขาก็ได้พูดถึงได้เมนชั่นถึงฮิกิโกโมริแล้วมีเดียต่างๆก็เลยเริ่มพิกอัพคำนี้แล้วแบบเฮ้ยมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะรัฐบาลญี่ปุ่นเองอะค่ะณตอนนั้นเขาก็เริ่มแบบว่าต้องจริงจังกับอาการนี้มากขึ้นนะคะในปี 2003 เขาเลยได้มีบัญญัติของกระทรวง Health Labor and Welfare ภาษาไทยคืออะไร เขาก็ได้ประกาศให้รู้ทั่วกันเลยว่า criteria ของฮิกิโกโมริเนี่ย officially มันมีอะไรบ้างค่ะอย่างที่หนึ่งค่ะก็คือไลฟ์สไตล์จะถูกเซ็นเตอร์ไว้ที่บ้านค่ะอย่าเข้าใจผิดกับพวก work from home อะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่า work from home อ่ะมันคือการทำงานที่บ้านใช่ไหมแต่ว่าเราก็อาจจะออกไปกินข้าวออกไปทำอย่างอื่นบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่า lifestyle center at home ของคนที่กำลัง suffer กับอาการฮิกิโกโมริคือมีปัญหาอะไรที่ต้องออกไปดีลนอกบ้านอ่ะคือไม่เอาไม่ทำไม่มีข้าวก็ไม่กินไม่มีน้ำไม่มีไฟก็ไม่จัดการอะไรเงี้ยค่ะอย่างที่สองค่ะก็คือไม่มีแรงไม่มีความสนใจไม่มีความรู้สึกว่าจะต้องบังคับตัวเองออกไปโรงเรียนหรือไปทำงานอันนี้ก็เหมือนกันอย่าสับสนกับอาการขี้เกียจเด็กไม่อยากไปโรงเรียนหรือว่าผู้ใหญ่ที่แบบขี้เกียจไปทำงานตอนเช้าอะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่แบบนั้นมันเป็นอาการของเราคิดว่าเขาเองก็คอนโทรลมันไม่ได้เพราะว่าถ้าเป็นอาการของไม่อยากไปหรือว่าขี้เกียจเฉยๆอย่างเงี้ยเด็กไม่อยากไปโรงเรียนถ้าโดนพ่อแม่บังคับสุดท้ายก็ต้องไปใช่ไหมคะผู้ใหญ่ที่ไม่อยากไปทำงานแต่ชีวิตต้องขับเคลื่อนด้วยเงินมันก็จำเป็นต้องไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่3ค่ะอันนี้จะเป็นการแยกให้เห็นได้ชัดระหว่าง introverts กับฮิกิโกโมริเพราะว่าหลายคนบอกว่าโรคเก็บตัวโรคเก็บตัวมันก็เหมือน introvert หรือเปล่าที่ไม่อยากออกไปพบปะใครอยากจะอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยจากใจของคนเป็น introvert แบบเรา introvert ไม่ใช่ฮิกิโกโมริแล้วก็ไม่ใช่โรคเก็บตัวเพราะว่าคนที่มีอาการเป็นฮิกิโกโมริก็คือเก็บตัวไม่พบปะใครเลยและเป็นระยะเวลานานกว่า6เดือนค่ะอย่างที่4ค่ะอันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่มักจะโดนเข้าใจผิดในคนที่มีอาการฮิกิโกโมริก็คือหลายๆคนเข้าใจว่าอุ๊ยมันต้องเป็นเรื่องของแบบอาการจิตไม่ปกติอาการป่วยทางจิตอะไรเงี้ยคือมันเป็นเรื่องของ mental health อย่างหนึ่งแต่ถ้าจะคิดว่าเขาเป็นขั้นแบบ schizophrenia อย่างเงี้ยหรือว่าอาการอื่นที่มันมีความรุนแรงมากกว่านั้นอะคือมันไม่ได้เป็นขนาดนั้นแล้วก็ criteria ที่5 criteria สุดท้ายค่ะก็คือโดยส่วนมากคนที่กำลัง suffer กับอาการฮิกิโกโมริจะเป็นคนที่มีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตที่
มันฝังใจเช่นอยู่ที่โรงเรียนโดนเพื่อนแกล้งเกิดเหตุการณ์จุดพลิกผันในชีวิตเช่นตกงานเสียคนรักไปหรือว่าเสียอะไรบางอย่างที่ทำให้กระทบกระเทือนจิตใจซึ่งตอนนี้เรากำลังอ่านพวก abstract ของวิจัยของรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยค่ะในช่วงต้นยุค 2000 ใช่ไหมคะณตอนนั้นอ้างอิงจาก abstract อันเนี้ยเขาบอกว่าตอนที่เขาเริ่มเอา database มาเซิร์ชหาว่ามีใครที่เข้าขายไหมมีใครที่เป็นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะณตอนนั้นน่ะเขาหาเจอประมาณ 410,000 เคสทั่วประเทศญี่ปุ่นค่ะแต่ถ้าเลื่อนเวลามาให้ใกล้กับปัจจุบันมากที่สุดก็คือปี 2019 ค่ะพบว่ามีอยู่กว่า 1 ล้านคนแล้วก็มีอยู่ในทุกๆวัยค่ะซึ่งอันเนี้ยเรารู้สึกว่ามันน่าสนใจดีก็คือเรื่องของอายุค่ะเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปอ่านเปเปอร์ในช่วงปี 2000 ต้นๆอ่ะเขาจะบอกว่าคนที่เป็นส่วนมากจะอยู่ในอายุประมาณ 20 แต่ทีนี้พอเรามาอ่านหรือว่ามาฟังหาดูข้อมูลในยุคปัจจุบันนะคะเขาบอกว่าส่วนมากประชากรที่เป็นในกว่า 1 ล้านคนน่ะมีอยู่ 610,000 คนที่อยู่ในช่วงอายุ 40-60 ปีค่ะถ้าในยุค 2000 ย้อนไปเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วใช่ไหมคนอายุ 20มีอาการฮิคิโกโมริเยอะที่สุดมาจนถึงณปัจจุบันคนอายุ40 กว่าปีผ่านไปจาก20ก็เป็น40มันจะเป็นแบบกลุ่มประชากรกลุ่มเดียวกันหรือเปล่าหรือว่าเป็นกลุ่มใหม่หรืออะไรเงี้ยอันนี้คือเราไม่รู้แต่ที่เห็นชัดเลยก็คือตัวเลขที่มันเยอะขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะจากหลักแสนก็ตอนนี้ก็เข้าหลักล้านแล้วและเพื่อให้เห็นภาพชัดมากขึ้นว่าคนที่กำลังซัฟเฟอร์กับฮิคิโกโมริทั้งเจ้าตัวเองแล้วก็ครอบครัวคนรอบตัวอาจจะรวมไปถึงรัฐบาลสังคมด้วยนะคะว่ามันหนักหน่วงขนาดไหนมันกระทบอะไรใครบ้างแล้วมันส่งผลยังไงเราก็จะขอยกตัวอย่างเคสต่างๆที่ทาง NHK เขาได้ไปแบบรวบรวมข้อมูลมาทำเป็นสารคดีค่ะซึ่งเราไม่ได้เก็บมาทุกๆดีเทลแล้วก็ทุกๆเคสในสารคดีนี้ค่ะจะดึงมาแค่บางเคสที่รู้สึกว่ามันทุกคนน่าจะเข้าใจ Impact จากกรณีนี้จริงๆอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าใครสนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้นะคะแล้วก็สามารถเข้าไปดูได้ดูหลังจากคลิปเรานะอย่าเพิ่งกดเข้าไปดูตอนนี้นะเคสแรกแล้วก็เคสที่เรารู้สึกว่ามัน Impact มากๆเป็นเคสที่ทำให้เราดูแล้วเราได้เข้าใจขึ้นไปอีกระดับหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะก็คือเคสของชายคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ที่เมืองโยโกสกะที่คานากาวะค่ะเจ้าหน้าที่รัฐคนหนึ่งค่ะเดินทางไปที่บ้านหลังหนึ่งที่ดูจากภายนอกแล้วคิดว่าไม่น่าจะมีใครอยู่แล้วเพราะว่ามันเก่ามันโซมมากแล้วก็ไม่ได้มีการจัดตกแต่งอะไรเลยค่ะสาเหตุที่เจ้าหน้าที่รัฐเดินทางไปที่บ้านหลังนี้ค่ะเพราะว่ามีคนที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ที่มีอาการของฮิกิโกโมริที่ทางรัฐเนี่ยจะต้องคอยติดต่อด้วยคอยเช็คว่ายังโอเคอยู่ไหมนะคะแต่เขาขาดการติดต่อกันมาเป็นระยะเวลาหนึ่งซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องแบบเข้ามาดูว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะเคาะประตูเรียกอยู่นานมากค่ะกว่าบุคคลที่อยู่ในบ้านเนี่ยจะออกมาพบชายในบ้านหลังนี้ค่ะเก็บตัวเองอยู่ในบ้านหลังนี้มานานกว่า30 ปีแล้วค่ะและตั้งแต่พ่อแม่ของเขาได้จากไปบ้านหลังเนี่ยก็ไม่มีน้ำไม่มีไฟต่อเข้ามาให้ใช้อีกเลยเมื่อชายคนนี้ออกมาตอบรับเจ้าหน้าที่ใช่ไหมคะอย่างหนึ่งที่สังเกตได้เลยเนี่ยก็คือสภาพร่างกายเขาดูไม่เฮลตี้เลยดูผอมมากดู malnutrition ดูไม่มีอาหารเจ้าหน้าที่ซื้ออาหารซื้อกับข้าวอะไรมาให้เขาค่ะแล้วก็ด้วยความที่เห็นสภาพร่างกายเขาไม่ค่อยโอเคอะไรเงี้ยก็เลยพยายามจะ convince เขาว่าไปหาหมอเถอะไปด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะก็ใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่ไปเจ้าหน้าที่ก็ต้องโอเคให้ของเสร็จแล้วก็กลับไปแล้วก็มันทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามันเป็นคอนเซนต์ของคนไข้เองว่าอยากจะไปโรงพยาบาลหรือเปล่า10 วันหลังจากนั้นค่ะชายอายุ56 ปีที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้เนี่ยก็ถูกพบว่าเสียชีวิตโดยน้องชายของเขาเองค่ะน้องชายเขาได้เล่าไว้ว่าเข้ามาในบ้านแล้วหาพี่เขาไม่เจอเนื่องจากการที่กองขยะมันเยอะมากๆมันไม่มีที่ให้เดินเลยในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าคิดดูว่าคนที่เก็บตัวอยู่ในบ้านเป็นระยะเวลาแบบเป็น10 ปีอะไรเงี้ยมันก็ย่อมมีของที่มันเยอะมันรกอยู่แล้วการจะค้นหาพี่ชายตัวเองมันเป็นเรื่องที่ยากมากเขาก็ต้องค่อยๆแบบ
ควานหาภายใต้กองขยะเหล่านั้นน้องชายเขาเล่าว่าพี่ชายเขาเองอ่ะเคยเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีเป็นคนร่าเริงคือเป็นบุคคลที่มีชีวิตที่ดีแบบทั่วๆไปเลยคนหนึ่ง2 คนพี่น้องทำงานได้เงินมาก็แบบพาพ่อแม่ออกไปเที่ยวออกไปทริปนู่นนี่อะไรเงี้ยค่ะเขามีความสุขกันมากจนกระทั่งมีเหตุการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตเลยก็คือพี่ชายเขาตกงานค่ะหลังจากตกงานอ่ะเขาก็พยายามอยู่เยอะอยู่เหมือนกันพยายามเปลี่ยนงานนู่นนี่นั่นแต่ว่ามันก็ไม่เวิร์กสักทีอะไรเงี้ยค่ะจนเขาค่อยๆเอาตัวออกห่างจากสังคมไม่ใช่แค่สังคมภายนอกนะครอบครัวตัวเองก็ด้วยอะไรเงี้ยค่ะอยู่ที่บ้านกับพ่อแม่ใช่ไหมพ่อก็พยายามจะผลักดันให้ลูกออกไปกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมสิอะไรอย่างเงี้ยแต่พ่อเขาเขียนไว้ในไดอารี่ของตัวเองประมาณว่าทำไมลูกเขาเป็นแบบนี้ทำไมลูกเขาถึงไม่ออกไปใช้ชีวิตล่ะทำไมถึงยอมแพ้ง่ายอะไรแบบนี้คือพ่อเขาก็พูดถึงลูกในทางที่มันเนกาทีฟแล้วถ้าเป็นเรามาฟังเราก็คงรู้สึกแย่จริงๆแต่ในขณะเดียวกันเราก็เข้าใจว่าอันนั้นมันก็คือเกิดจากความเป็นห่วงว่าแบบถ้าเขาพ่อไม่อยู่แล้วพ่อแม่ไม่อยู่แล้วลูกที่ใช้ชีวิตแบบนี้จะใช้ชีวิตต่อไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้านหนึ่งมันก็ฟังดูใจร้ายที่พูดถึงลูกตัวเองในด้านนั้นอย่างเงี้ยแต่ว่าอีกด้านหนึ่งเราก็เข้าใจว่ามันก็คือความเป็นห่วงแล้วก็ความที่ไม่รู้ว่าจะดีลกับสิ่งนี้ยังไงตัวน้องชายเองก็มาเปิดใจทีหลังว่าตอนที่พี่เริ่มมีอาการฮิกิโกโมริใหม่ๆอ่ะเขาเองก็ไม่เข้าใจแล้วเขารู้สึกรำคาญเขารู้สึกแบบเป็นอะไรของมันนักหนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องชายก็เลยไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับพี่เขาก็ออกไปใช้ชีวิตของเขาอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมน้องชายถึงแบบนานๆทีมาเช็คพี่ตัวเองจนกระทั่งเมื่อมาเคลียร์บ้านของพี่ตอนที่พี่เสียไปแล้วอ่ะเขาก็เจอไดอารี่ของพ่อใช่ไหมคะแล้วก็เจอไดอารี่ของพี่ตัวเองด้วยว่าแบบพี่เขาต้องเจอกับปัญหาอะไรบ้างแล้วเขาพยายามมากแค่ไหนจนเขารู้สึกยอมแพ้อย่างเงี้ยน้องชายเขาก็บอกว่าเขาก็รู้สึกผิดที่เขาไม่ยอมให้ความใส่ใจมากกว่านี้อะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องราวของครอบครัวหนึ่งที่ต้องดีลกับคนที่มีอาการเป็นฮิกิโกโมริแล้วก็ไม่มีความเข้าใจแล้วปัญหาของฮิกิโกโมริที่กระทบใหญ่มากๆไม่ใช่แค่เจ้าตัวคนที่กำลังซัฟเฟอร์เองนะคะแต่ปัญหาที่มันเป็นแบบ national ปัญหาเลยอะก็คือปัญหาเรื่องของพ่อแม่แล้วก็ครอบครัวค่ะมีชื่อเรียกว่าปัญหา 80-50 ค่ะหมายถึงปัญหาที่พ่อและหรือแม่ในวัย 80 ปีอะค่ะจะต้องทำงานแล้วก็จะต้องหาเลี้ยงซัพพอร์ตลูกที่อายุ 50 ค่ะมันเป็นปัญหาที่มันยากมากนะเพราะว่าคนเป็นลูกอะเนาะคือไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่พ่อแม่จะอายุเท่าไหร่คนเป็นลูกพ่อแม่ก็ต้องแบบช่วยเหลือเลี้ยงดูอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ประเด็นคือเมื่อพ่อแม่อายุ 80 อย่างเงี้ยค่ะการจะหางานการจะมีรายได้ที่มันเหมือนสมัยที่พ่อแม่ยัง30 40 50อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แล้วเงินที่จะมาซัพพอร์ตลูกตัวเองอ่ะมันก็น้อยลงคนอายุ80ก็ยังต้องใช้ชีวิตแบบเหนื่อยอย่างนั้นอยู่แล้วสิ่งที่กังวลพวกเขาต่อมาอีกก็คือหลังจากที่เขาไม่อยู่แล้วอ่ะใครจะเป็นคนดูแลลูกเขาจะอยู่ยังไงเช่นคนที่เป็นฮิกิโกโมริอะค่ะเสียชีวิตอยู่ในบ้านของตัวเองสาเหตุเนื่องมาจากแม่ของเขาอะค่ะป่วยแล้วก็ต้องไปนอนโรงพยาบาล2 อาทิตย์ตัวเขาเองที่อยู่ที่บ้านอ่ะไม่มีใครคอยหาอาหารมาให้อะไรเงี้ยเขาก็พอจะกินเท่าที่มันมีอยู่จนกระทั่งมันหมดพอมันหมดปุ๊บก็ไม่มีอะไรกินขาดสารอาหารไม่มีอาหารอื่นไม่มีน้ำอะไรเงี้ยค่ะในเคสนี้ค่ะคนที่จากไปเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยใช้ชีวิตแบบคือเลิศมากคนหนึ่งเลยเพราะว่าในยุคหนึ่งเขาเคยทำงานแบบอินเตอร์มากๆความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเดินทางไปที่นู่นที่นี่หลายประเทศมากแต่จุดพลิกผันของชีวิตเขาอะก็คือตอนที่เขาป่วยหนักแล้วก็ต้องลาออกจากงานเพื่อที่จะมารักษาสภาพร่างกายและการรักษาก็ใช้เวลาอยู่นานมากจนแบบการป่วยนานๆมันยังไงมันก็ไม่ดีต่อสภาพความรู้สึกของตัวเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยหลังจากนั้นเขาก็เลยเข้าสู่ภาวะการเป็นฮิกิโกโมริโดยที่ไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ค่ะแล้วทำไมคนเหล่านี้ถึงไม่ขอความช่วยเหลือในเมื่อตัวเองก็ไม่มีข้าวกินไม่มีน้ำไม่มีไฟใช้คืออยู่แบบทรมานนะถ้าพูดตรงๆอันเนี้ยมันเป็นคำตอบที่เราคิดว่าคงไม่มีใครตอบได้เพราะว่ามันเป็นอาการที่เขาเองก็ไม่สามารถควบคุมความรู้สึกของเขาได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาการนี้อย่าลืมว่ามันเป็นเรื่องของโรคเก็บตัวใช่ไหมคะด้วยอาการของมันเองที่เป็นโรคเก็บตัวค่ะมันทำให้คนที่เป็นอ่ะไม่สามารถ
ขอความช่วยเหลือของใครได้แล้วก็ไม่สามารถรับความช่วยเหลือของใครได้เพราะว่าก็เขาเป็นโรคเก็บตัวอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นอุปสรรคใหญ่มากๆเลยที่ต่อให้คนจะช่วยยังไงอ่ะมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นพูดถึงความช่วยเหลือใช่ไหมคะแน่นอนว่าเรารู้สึกว่าคนใกล้ชิดอ่ะมีส่วนมากๆในการแบบคอยดูแลคอยแบบทำให้เขาดีขึ้นอะไรเงี้ยแต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่ญี่ปุ่นทำแล้วเราก็ชอบมาตลอดเกี่ยวกับรัฐญี่ปุ่นอ่ะก็คือการที่เขาใส่ใจ well-being ของประชาชนไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรป่วยเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือเขาแคร์แล้วเขาแบบดีเทลมากๆกับแต่ละสิ่งจริงๆฮิกิโกโมริก็เป็นอีกหนึ่งอาการที่ทางรัฐแล้วก็โซเชียลเวิร์กเกอร์ของรัฐอ่ะเขาให้ความสำคัญมากๆแล้วเขาก็จะต้องคอยติดตามอะไรเงี้ยค่ะอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกก็คือมันง่ายที่ว่ารัฐจะหาข้อมูลของประชากรเนื่องจากประชากรแบบ 99.99% ของญี่ปุ่นนะเขาต้องมีข้อมูลใน database ของรัฐอยู่แล้วการติดตามตัวมันก็จะง่ายกว่าในประเทศที่ประชากรหลายๆเปอร์เซ็นต์ไม่ได้อยู่ใน database social worker เขาก็จะคอยไปพูดคุยกับเจ้าตัวด้วยถ้าเขายังอยู่กับครอบครัวเขาก็จะพูดคุยกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคอยหาทางช่วยเหลือแก้ไขคอยซัพพอร์ตสิ่งที่เขาต้องการเช่นอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าในเคสที่พ่อแม่อายุ80ต้องทำงานเขาก็จะแบบโอเคมาคุยกันซิว่าเราจะทำยังไงต่อไปจะทำงานอันนี้ไหมหรือจะอะไรยังไงเนี่ยค่ะเราอยากให้ทุกคนไปดูdocumentary อันนี้จริงๆนะคะเพราะว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐทั้งแบบเจ้าหน้าที่เขตแล้วก็ทาง social worker อะไรอย่างเงี้ยของญี่ปุ่นอ่ะคือเขาทำงานอย่างนั้นกันจริงๆไม่ใช่แค่ใน documentary นะแต่ในชีวิตจริงในกรณีอื่นๆจริงๆเขาก็ทำงานแบบนั้นจริงๆเพราะเราเองก็เป็นหนึ่งในคนที่ต้องคุยกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขบ่อยๆเราได้มีโอกาสเห็นเขาทำงานแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าโอเคประทับใจในความทุ่มเทของพวกเขาทีนี้สุดท้ายคนที่เป็นฮิกิโกโมริเนี่ยสามารถหายจากอาการฮิกิโกโมริได้ไหมคำตอบคือได้ค่ะแต่ 71.7% ของอุปสรรคที่จะทำให้เขาหายหรือไม่หายอ่ะคือเรื่องของตัวเขาเองที่เขาปฏิเสธการให้ความช่วยเหลือปฏิเสธที่จะให้เจ้าหน้าที่รัฐเข้ามาพยายามอะไรก็แล้วแต่ซึ่งเราคิดว่ามันก็น่าจะมีเรื่องของความเข้มข้นของอาการด้วยอะไรเงี้ยเราคิดว่าถ้าคนที่ไม่ได้เป็นเยอะมากหรือว่าคนที่เขายังสามารถบังคับตัวเองให้ยอมฟังหรือว่ายอมเปิดใจกับความช่วยเหลือบ้างเงี้ยคิดว่าคนเหล่านั้นน่ะจะหายแต่ถ้าเราคิดว่าคนที่เขาแบบเป็นหนักมากๆหรือเป็นเยอะแล้วเป็นมานานมากแล้วอะไรเงี้ยคนเหล่านั้นมีแนวโน้มที่จะปฏิเสธการช่วยเหลือหรือการพบปะเจ้าหน้าที่รัฐก็มีอีกเคสหนึ่งเหมือนกันค่ะที่เขาเคยเป็นแล้วเขาก็หายแล้วเขาก็มาเล่าให้ฟังประสบการณ์ของเขาว่าตอนที่เขาเป็นมันคือยังไงในยุคหนึ่งที่เศรษฐกิจญี่ปุ่นมันแย่มากๆอะค่ะเขาคนนี้ก็เป็นคนที่ตกงานและตามสไตล์ความคลาสสิกของสังคมญี่ปุ่นเลยก็คือพอเขาตกงานเขารู้สึกอับอายรู้สึกว่าตัวเอง worthless อะไรอย่างเงี้ยคือเขาบอกว่าความรู้สึกที่เขามีให้ตัวเองที่เขารู้สึกว่าสังคมจะรู้สึกกับเขาอะมันทำลายเขาจนเขากลายเป็นคนที่เก็บตัวแล้วเก็บตัวถึงขั้นที่ว่าไม่ยอมขอความช่วยเหลือใครเลยแม้แต่ในวันที่พ่อของเขาเสียมันหนักถึงขั้นที่ว่าเขายอมที่จะอยู่กับร่างไร้วิญญาณของพ่อตัวเองในบ้านหลังนั้นคิดว่าจนกระทั่งมีการร้องเรียนแล้วเจ้าหน้าที่รัฐต้องเข้ามาดูอะไรเงี้ยค่ะถึงพบว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นแต่ด้วยความโชคดีก็คือเจ้าหน้าที่รัฐสามารถเข้าถึงตัวเขาได้สามารถช่วยเขาให้ออกมาจากวิกฤตอันนั้นได้จนถึงณปัจจุบันที่เขามานั่งให้สัมภาษณ์กับด็อกิเมนทารีอันนี้ค่ะเราก็มีความรู้สึกว่าโอเคเขาหายจากอาการนี้แล้วเนี่ยค่ะสุดท้ายนี้เหมือนตอนแรกที่เราบอกว่าเราเชื่อว่าเรื่องของฮิกิโกโมริอะค่ะมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในสังคมญี่ปุ่นหรือกับคนญี่ปุ่นอย่างเดียวเท่านั้นเราเชื่อว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใครอยู่ประเทศไหนในโลกนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นได้นะคะแล้วก็เราคิดว่าสิ่งที่มันสำคัญมากๆเลยก็คือความเข้าใจของคนรอบตัวบางทีเราเข้าใจนะว่าครอบครัวไม่สามารถเป็น support system ให้กับทุกคนได้บางครอบครัวอาจจะมีคนที่เข้าใจบางครอบครัวอาจจะมีคนที่ไม่เข้าใจอะไรเงี้ยค่ะเหมือนเคสแรกในคลิปนี้ใช่ไหมแต่ยังไงก็ตามมันก็เป็นเรื่องที่อดคิดไม่ได้เหมือนกันว่าถ้าคนที่กำลังซัฟเฟอร์กับอาการไม่ใช่แค่ฮิกิโกโมริแต่ว่าเป็นอาการแบบ
mental health อย่างอื่นอะแล้วครอบครัวเข้าใจครอบครัวพร้อม support หรือว่าทำอะไรสักอย่างอะมันก็อาจจะลดความเสียหายหรือ tragedy ได้มากขึ้นหรือเปล่าเคสต่างๆใน documentary อันเนี้ยค่ะคือมันเกิดขึ้นไปแล้วมันก็เกิดขึ้นกับคนในยุคที่ครั้งหนึ่งเขาไม่เคยเข้าใจเรื่องของภาวะแบบนี้อย่างเงี้ยแต่ในยุคปัจจุบันที่เราย้อนดูกลับไปในชีวิตของพวกเขาเองหรือเคสต่างๆของพวกเขาเองอะเราทุกคนน่าจะแบบมีโอกาสทำให้มันดีขึ้นหรือว่าถ้าเราเจอคนที่มีปัญหาเรื่องนี้หรือว่าเรื่องอื่นๆอย่างเงี้ยเราก็อาจจะ treat เขาด้วยความเข้าใจมากขึ้นหรือว่าอย่างน้อยๆคือไม่ทำให้มันแย่ลงญี่ปุ่นในสมัยก่อนแล้วมันก็เอฟเฟกต์มาจนถึงทุกวันนี้ก็คือเรื่องของศักดิ์ศรีเรื่องของความมีประโยชน์ต่อสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถ้าใครตกงานหรือใครไม่มีงานทำก็จะกลายเป็นคนที่รู้สึกว่าไม่มีประโยชน์หรือว่าคนที่ไร้สาระใช้ชีวิตไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าการที่คนคนนึงขึ้นไปสูงสุดแล้วก็ตกลงมาก็คือคนที่แบบว่าสังคมจะไม่ค่อยเราอธิบายไม่ถูกเราอธิบายไปคำพูดไม่ถูกแต่ว่ามันมีมวลอย่างนั้นจริงๆอยู่ในสังคมอะไรเงี้ยค่ะถึงแม้ว่าในยุคปัจจุบันเราคิดว่ามันมีน้อยลงแล้วแต่ว่าในยุคนั้นเราก็รู้สึกว่าโอเคเรารู้สึกถึงความเข้มข้น pressure ระดับนั้นในสังคมมันก็ย่อมทำให้คนที่โดนกดดันเยอะๆแบบแตกสลายอะเรารู้สึกว่าแต่ฮิกิโกโมริเป็นอาการที่ทำร้ายตัวเองแล้วก็อาจจะคนใกล้ชิดอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ทำร้ายคนในสังคมหมู่มากใช่ไหมคะความมืดความกดดันสูงมากๆของสังคมญี่ปุ่นอะมันก็ยังส่งผลให้มีหลายๆคนที่ออกไปทำในสิ่งที่ไม่ดีกับคนหมู่มากอะไรเงี้ยค่ะตามที่เราเห็นเป็นข่าวใหญ่ๆกันในช่องเราก็ได้พูดถึงสังคมญี่ปุ่นมาเยอะระดับหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็หลายๆเรื่องก็สามารถเอามาประติดประต่อเป็นสาเหตุขอโทษนะคะต่างๆเหล่านั้นที่เราเคยพูดถึงไปอะค่ะก็เป็นหนึ่งในสาเหตุเป็นหนึ่งในปัญหาของสังคมที่มัน drive ให้คนแสดงออกอาการรูปแบบต่างๆอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเราไม่ได้อยากจะบอกว่ามันเป็นเฉพาะในสังคมญี่ปุ่นอย่างเดียวแต่ในเมื่อมันเป็น Charisma from Japan แล้วก็พูดถึง Japan อะไรเงี้ยแต่ว่าเราเชื่อว่ามันมีอยู่ในทุกๆสังคมแล้วก็คิดว่าในสังคมไทยเองก็มีแล้วหลายๆอย่างที่เราได้เรียนรู้จากสังคมญี่ปุ่นไปอะเราสามารถเอามา apply เหตุการณ์ที่คล้ายๆกันในเมืองไทยก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ solution วิธีการแก้ไขวิธีการรับมือมันก็น่าจะไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ช่องเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะแล้วก็อย่าลืมไปดู documentary ของ NHK อันนี้ด้วยเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันดีมากๆเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย